สวัสดีค่ะกันดานะคะ สวัสดีครับผมอองชาแนลนะครับวันนี้พวกเรามีอะไรมาอัปเดตติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลล่าสุดของ Pi Network นะวันนี้วันที่ 16 พฤษภาคม 2026 บอกเลยว่าอัปเดตครั้งนี้จัดเต็มมาก ทั้งเรื่องเทคนิค เจาะลึกการขยายตัวของชุมชน ไปจนถึงความเคลื่อนไหวของตลาด ซึ่งนี่อาจจะเป็นหนึ่งในการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยล่ะ เอาล่ะ ไม่รอช้าเรามาลุยกันเลยดีกว่าสำหรับวันนี้เราจะเกาะติด 5 ประเด็นหลักๆ เริ่มตั้งแต่การอัปเกรดโปรโตคอล 23 ตามด้วยการแก้ปัญหาคอขวดของระบบ KYC การสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางบุคคลสำหรับ AI เทรนด์และข้อมูลเทคนิคของตลาด และปิดท้ายด้วยแผนงานช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกสุดฮอต นั่นก็คือการอัปเกรดโปรโตคอล 23 เรื่องนี้ส่งผลกระทบโดยตรงกับคนทำโนดในตอนนี้เลยนะ และถือเป็นเสาเข็มต้นสำคัญมากๆสำหรับก้าวต่อไปของเครือข่าย ลองนึกภาพตามนะ ระบบเก่าเนี่ยเหมือนเรากำลังขับรถเกียร์ธรรมดาฝ่าดงรถติดในเมือง ทั้งเหนื่อยทั้งมีข้อจำกัด แต่โปรโตคอล 23 คือการอัปเกรดข้ามขั้นไปเป็นรถไฟความเร็วสูงแบบไร้คนขับ มันเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบอัตโนมัติแบบเต็มตัว ที่พร้อมรองรับสมาร์ทคอนแทรคและแอปพลิเคชันแบบกระจายศูนย์อย่างไร้รอยต่อ ถือเป็นการปลดล็อกศักยภาพแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว ข่าวดีสำหรับสายทำโนดคือขั้นตอนมันง่ายกว่าที่คิดเยอะ แค่เริ่มต้นกดสั่งการผ่าน Horizon API จากนั้นระบบมันจะรันทุกอย่างอัตโนมัติจนเสร็จสับภายในเวลาแค่ 15 นาที เผลอๆชงกาแฟยังไม่ทันหมดแก้วก็เรียบร้อยแล้ว ความง่ายระดับนี้แหละที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเครือข่ายพัฒนาไปไกลแค่ไหน ทีนี้เขามีการขยายเส้นตายบังคับอัปเกรดออกไป เป็นวันที่ 19 พฤษภาคม เอ๊ะทำไมถึงเลื่อน คำตอบคือเพื่อความชัวร์ล้วนๆ การขยับโครงสร้างพื้นฐานที่มีข้อมูลคนใช้งานเป็นล้านๆผูกอยู่เนี่ย จะปล่อยให้เกิดข้อผิดพลาดไม่ได้เด็ดขาด เขาก็เลยต้องขอเน้นความเสถียรของเครือข่ายให้เป๊ะที่สุดในช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ ย้ายมุมมองจากเรื่องระบบหลังบ้านมาดูเรื่องของคนกันบ้าง ในหัวข้อที่ 2 กับการก้าวข้ามคอขวดของระบบ KYC ที่เป็นเพนพอยต์กวนใจผู้ใช้งานมานานแสนนาน และนี่คือตัวเลขที่ทุกคนรอคอย 18 ล้านคน เครือข่ายเพิ่งทะลุเป้าหมายผู้ใช้งานที่ผ่านการยืนยันตัวตนทั่วโลกไปหมาดๆ ตัวเลขมหาศาลนี้ไม่ใช่แค่เอาไว้โชว์สถิติเท่ๆนะ แต่มันคือจุดเปลี่ยนระดับโลกในการสร้างระบบนิเวศที่มีมนุษย์เป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง แล้วเขาเคลียร์คน 18 ล้านคนได้ยังไง เบื้องหลังคือทีมงานหลักลงมาลุยสางงานค้างที่กระทบผู้ใช้เป็นล้านคน โดยงัดเอาไม้เด็ดอย่างระบบ AI มาช่วยตรวจจับบุคคลจริง หรือที่เรียกว่า liveness detectionผลลัพธ์คือเวิร์กมาก มันหั่นคิวงานที่ต้องใช้คนตรวจลงไปได้ถึงครึ่งหนึ่งเลย ทำให้บัญชีที่เคยติดแงกสถานะรอตรวจสอบ ขยับไปเป็นมีสิทธิ์ได้เร็วขึ้นแบบผิดหูผิดตา มาต่อกันที่หัวข้อที่ 3 ซึ่งมีความต่อเนื่องกัน นั่นก็คือโครงสร้างพื้นฐานทางบุคคลสำหรับ AI พอเรามีฐานคน 18 ล้านคนที่ยืนยันตัวตนแล้ว มันก็นำไปสู่ Big Move ที่ทีมผู้ก่อตั้งเพิ่งประกาศกลางงานคอนเซนซัสที่ไมอามี่คำนี้อาจจะฟังดูวิชาการไปนิดนึง สรุปง่ายๆว่าโครงสร้างพื้นฐานทางบุคคลสำหรับ AI มันก็คือการเอาพลังของเครือข่ายคนจริงที่ผ่านการยืนยันตัวตนแล้วเนี่ยแหละมาช่วยเทรนและตรวจสอบความถูกต้องให้โมเดล AI ลองคิดดูสิ ฐานข้อมูลจากมนุษย์ระดับนี้ เป็นสิ่งที่บริษัทยักษ์ใหญ่ตามหากันให้ควักเพราะมันสร้างเรียนแบบได้ไม่ง่าย และเพื่อปูทางสู่วิสัยทัศน์นี้ ตัว Pi App Studio ก็ถูกอัปเกรดให้ล้ำไปอีกขั้น ตอนนี้นักพัฒนาสามารถดึงแอปพลิเคชัน AI มาเชื่อมกับระบบนิเวศได้ภายในเวลาไม่กี่นาที ใช่แล้วไม่กี่นาที ความคล่องตัวระดับนี้แหละที่จะดึงดูดนักสร้างสรรค์นวัตกรรมหน้าใหม่ๆให้ตบเท้าเข้ามาอีกเพียบ เป้าหมายปลายทางของการลุยเรื่อง MI คืออะไร ก็คือการสเกลประโยชน์การใช้งาน เอาแอปพลิเคชันใหม่ๆเหล่านี้ไปเชื่อมต่อกับฐานผู้ใช้งานที่ตื่นตัวกว่า 60 ล้านคนทั่วโลก การมีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์และเข้าถึงฐานผู้ใช้ระดับนี้ได้จริง คือกุญแจสำคัญสู่ความยั่งยืนของเครือข่าย เอาละพักเรื่องเทคมาดูหัวข้อที่ 4 แนวโน้มและข้อมูลของตลาดกันบ้าง ถ้าเราถอยออกมาดูพลวัตการซื้อขายตอนนี้ จะเห็นเลยว่ามุมมองของตลาดแบ่งออกเป็น2ขั้วอย่างน่าสนใจคำถามตัวโตๆที่รวบรวมความรู้สึกนักวิเคราะห์ตอนนี้ก็คือ การปล่อยเทคโนโลยีฟอร์มยักษ์ออกมาจะทำให้เกิดปรากฏการณ์เทขายรับข่าวหรือ sell the news หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่สร้างความตื่นตัวให้คนในวงการตอนนี้เลย มากางข้อมูลดูแบบเป็นกลางกัน ฝั่งหนึ่งเราเห็นแรงกดดันขาลงระยะสั้นจากการย้ายโทเค็นที่เพิ่มขึ้นทำให้ราคากดลงมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆ16 เซนต์แต่อีกฝั่งหนึ่งสัญญาณเชิงบวกทางเทคนิคก็โชว์กราฟรูปแบบถ้วยและหูจับที่ชี้ว่ามีลุ้นพุ่งทะลุแนวต้านไปแต่23 เซนต์ได้เหมือนกัน
แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ต้องอยู่บนเงื่อนไขที่ว่าการอัปเกรดโปรโตคอล 23 ต้องผ่านฉลุยนะ และเราก็เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้าย แผนงานช่วงฤดูร้อน มองข้ามความผันผวนของตลาดตอนนี้ไปก่อน เพราะระบบนิเวศกำลังเต็มเข้าสู่โหมดเดินหน้าเต็มสูบกับการอัปเกรดรัวๆแบบทุกๆ 2 สัปดาห์ Roadmap สู่ยุค Open Network วางไว้อย่างชัดเจนเริ่มจากความสำเร็จในวันนี้ 16 พฤษภาคม ถัดไป 19 พฤษภาคม คือเส้นตายบังคับอัปเกรดโปรโตคอล 23 และไฮไลท์เลยคือวันที่ 22 มิถุนายน ที่โปรโตคอล 26 จะเข้ามากระจายอำนาจ โอนการควบคุมโหนดทั้งหมดไปให้ชุมชนดูแลแบบ 100% นี่แหละคือการกระจายอำนาจขั้นสุดตามที่เคยตั้งเป้าไว้ น่าคิดตามใช่ไหมล่ะ เมื่ออำนาจทุกอย่างไปอยู่ในมือของชุมชนที่ผ่านการยืนยันตัวตนระดับหลายล้านคนยุคเครือข่ายเปิดหรือ Open Network จะมีประโยชน์การใช้งานรูปแบบใหม่ๆอะไรโผล่มาให้เราตื่นเต้นอีกบ้าง โครงสร้างพื้นฐานทางบุคคลแบบกระจายศูนย์นี้จะเข้าไปเขย่าวงการเทคและ AI ไปในทิศทางไหน นี่คือวิวัฒนาการระดับโลกที่เราต้องตามจิตกันต่อไปให้ดีเลยล่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน มีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลย ผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่อง Channel และแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับ ขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง Everything ไว้อีกช่องทางด้วย หากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ